นักเลยน้ำท่วมถนนทุกสายเกือบทุกสายครับน้ำระบายไม่ทันเชียงใหม่หนักเลยครับตั้งแต่เช้ายิ่งตามอำเภอรอบนอกก็ตอนนี้ก็เห็นข่าวก็ท่วมหลายพื้นที่นะครับท่วมหลายพื้นที่คุ้มก่อยแม่แจ่มแล้วก็แม่แตงทั้งเหนือนะครับก็ตามลำน้ำหรือว่าห้วยสาขานี่ก็จะไหลมารวมกับแม่น้ำปิงครับทีนี้ก็งานใหญ่เลยครับก็ไม่รู้พื้นที่ข้างหน้าจะเป็นยังไงกันฟ้าขาวนะครับอันนี้ก็จะออกซูเปอร์ไฮเวย์แล้วตรงเยื้องๆกับอันนี้โรงแรมพบอินนะครับพบอินน้ำตรงนี้ก็ท่วมขังเยอะระบายไม่ทันแต่พวกขึ้นซูเปอร์ไฮเวย์ก็ไม่มีนะครับก็สบายแล้วก็รถก็เยอะตลอดเวลาเลยนะครับเชียงใหม่เป็นเมืองใหญ่เนาะ